2 เดือนที่ผ่านมาคุณมองเห็นอะไรพรรคนี้ไปซื้อบ้านใหญ่กระโดดฮอปปิ้งกันไปกันมาอันนี้ดูถูกประชาชนมากบางทีอยู่ขั้วรัฐบาลสนับสนุนรัฐประหารสนับสนุนเผด็จการมากระโดดกลับมาอีกฝั่งบางทีอยู่ฝั่งที่ไม่สนับสนุนเผด็จการย้ายกลับไปอยู่ฝั่งเผด็จการฝั่งพรรคทหารจำแรงเหลือเชื่อมากๆนี่มันเป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกเลยเพราะต้องยอมรับว่ามีนักการเมืองส่วนหนึ่งในสังคมไทยที่ไม่มีอุดมการณ์อะไรเลยพร้อมที่จะไปอยู่พรรคไหนก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ผมไม่โอเคกับนักการเมืองแบบนี้คุณจะไม่เห็นพรรคก้าวไกลไปอยู่ในสนามนั้นเพราะเราไม่ได้สร้างพรรคอย่างนั้น